Hello, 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 hello สวัสดีครับทุกคน How are you today เป็นไงกันบ้างกลับมาอีกครั้งนะครับกับภาษาอังกฤษเพิ่มเติมกับครูเบสเนาะวันนี้นะครับเราจะมาเรียนตัวสระกันต่อนะครับผมเป็นสระเสียงสั้นนะมันคือสระของตัวที่มีอักษรของตัว e รู้จักไหมตัว e อยากรู้ไหมว่าตัว e เนี่ยมันออกเป็นสระเสียงสั้นออกเสียงเป็นสระเสียงสั้นยังไงบ้าง e e a o e หรือเปล่านะครับผมวันนี้นะครับครูก็มีวิดีโอนะครับให้นักเรียนฝึกออกเสียงตามนะครับผมแล้วหลังจากที่นักเรียนดูวิดีโอจบแล้วนะครับเราจะทำการบ้านแล้วก็นักเรียนก็จะได้ออกเสียงตามนะครับผมงั้นเราไปดูวิดีโอกันเลยฝากนักเรียนพูดตามด้วยนะครับ The short vowel E. Unit 1. Sound of the letter E. Eh. Eh. One. Point and say. Eh, eh, elephant. Eh, eh, elephant. Eh, eh, egg. Eh, eh, egg. Eh, eh, elf. Eh, eh, elf. Eh, eh, elk. Eh, eh, elk. Now chant with us. Eh, eh, elephant. Eh, eh, egg. Eh, eh, elf. Eh, eh, elk. Chant with me. Elephant, elephant, come with me. E says eh, eh, egg, egg, treat. Elephant, elephant, come with me. Elephant, elephant, come with me. E says eh, eh, egg, egg, treat. E says eh, eh, egg, egg, treat. Now let's chant together. Elephant, elephant, come with me. E says eh, eh, egg, egg, treat. Unit 2. Sound of the letters E, N. N. One. Point and say. N, N. N, N, N. And hen. T, and ten. 10 little hens. N, N. N, N. N, N, N. N, N, N. And hen. And hen. And ten. And 10. 10 little hens. 10 little hens. Unit 3. Sound of the letters E, L, L. L. One. Point and say. L, L. L, L, L. B, L, bell. W, L, well. The bell is in the well. L, L. L, L. L, L, L. L, L, L. B, L, bell. B, L, bell. W, L, well. W, L, well. The bell is in the well. The bell is in the well. Unit 4. Sound of the letters E, D. Ed. One. Point and say. Ed, ed. Ed, ed, ed. R, ed, red. B, ed, bed. A big red bed. Ed, ed. Ed, ed. Ed, ed, ed. Ed, ed, ed. R, ed, red. R, ed, red. B, ed, bed. B, ed, bed.
A big red bed. A big red bed. โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการออกเสียงเนาะจำได้ไหมเอ่ยออกเสียงยังไงกันบ้างจำได้ไหมเอ่ยถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับกลับไปดูอีกรอบเนาะแต่ถ้าใครจะพอจะออกเสียงได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการบ้านของวันนี้ต้องทำยังไงโอเคโอเคการบ้านของเราในวันนี้นะครับผมเหมือนเดิมเนาะให้นักเรียนเขียนตัวอักษรและคำศัพท์ลงในสมุดเข้าใจไหมและก็ฝึกออกเสียงมันทำยังไงเรามาดูกันเดี๋ยวมาดูที่ข้อแรกนะข้อ1ตัว e เสียงสั้นออกยังไงใช่ไหมใช่ไหมทีนี้ข้อ1นะครับข้อ2ข้อ3และข้อ4ให้นักเรียนเขียนคำเหล่านี้นะครับการบ้านเหล่านี้ดูในรูปที่ครูส่งให้เนาะรูปที่ครูส่งให้ใน LINE นะครับผมหรือดูตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะครับผมให้นักเรียนทำอย่างนี้นะให้นักเรียนฝึกออกเสียงอย่างนี้นะครับถ้าใครอัดวิดีโอได้ก็อัดนะแต่ถ้าใครอัดวิดีโอไม่ได้ไม่เป็นไรเลยให้นักเรียนฝึกต่อหน้าผู้ปกครองนะครับผมโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยว่าแต่ละข้อเนี่ยมันอ่านกันยังไงเนาะให้นักเรียนออกเสียงอย่างนี้นะครับตามครูนะครับข้อที่1 number 1 elephant elephant โอเคegg egg elf elf elk elk โอเคทันไหมเอ่ยนี่คือข้อ1นะตัวถัดมาข้อ2ออกเสียงอย่างนี้นะครับผม number 2 n hen ten ทันไหมเอ่ยอีกรอบนะครับผม number 2 n hen ten โอเคออกเสียงตามนะครับทีนี้ข้อที่3 number 3 bell well อีกรอบนะครับผม bell well โอเคได้ไหมเอ่ยแล้วก็ข้อสุดท้ายก็ที่4 number 4 โอเค at at red at bed อ่านไหมอีกรอบนะครับผม number 4 at at red at bed โอเคแค่นี้เองให้นักเรียนฝึกนะครับผมใครจำไม่ได้กลับไปดูนะครับเลื่อนกลับไปดูเนาะโอเคแล้วก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับให้นักเรียนเขียนลงสมุดเนาะย้ำกันอีกรอบนึงแล้วก็ฝึกออกเสียงนะครับใครถ่ายวิดีโอได้ถ่ายมาให้ครูดูหรือถ้าใครถ่ายไม่ได้ไม่เป็นไรให้ฝึกออกเสียงต่อหน้าผู้ปกครองเอาการบ้านที่หนูเขียนลงนั่นแหละแล้วก็เปิดวิดีโอหรืออะไรหรือถ้าสะกดได้แล้วก็ออกเสียงให้ผู้ปกครองฟังโอเคไหมโอเคงั้นไว้เท่านี้นะครับ see you later goodbye